พายุที่จะเข้ามาในฤดูฝนเนี่ยจะเข้ามาประมาณเดือนตุลาคมแล้วปีนี้น่าจะเข้าประเทศไทยประมาณ3 ลูก3 ลูกเนี่ยคือแต่ถ้าเกิดเป็นลูกใหญ่เนี่ยอาจจะน้ำท่วมได้เราเห็นว่าเมื่อไม่กี่วันเนี่ยพายุฤดูร้อนเนี่ยเข้ามาเนี่ยแม่สายท่วมอีกแล้วน้ำเหนือจากภาคเหนือมาที่ภาคกลางอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับพอเรารู้ว่าปีนี้น้ำมันจะเยอะต้องเตรียมตัวแล้วฮะรัฐบาลต้องตื่นตัวตรงนี้ฮะต้องตั้งทีมทำงานขึ้นมานะแล้วก็จัดการตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคกลางเลยรวมทั้งแถวแม่สายด้วยต้องป้องกันเรื่องดินโคลนถล่มด้วยนะครับ